CDXG 1200U เป็นเครื่องเล่นขนาด 1 ดิน พร้อมกำลังขับ 55 วัตต์คูณ 4 ให้พลังเสียงอันทรงพลัง โดยไม่จำเป็นต้องใส่แอมพลิฟายเออร์เพิ่ม CDXG 1200U สามารถติดตั้งแทนวิทยุเก่าได้อย่างพอดี สามารถเล่นเพลงจากแผ่น CD สามารถอ่านแผ่น CD Copy ได้ และสำหรับท่านที่ชอบเก็บเพลงไว้ใน USB Drive เพียงท่านนำ USB Drive ของท่านมาเสียบที่ด้านหน้าของ CDXG 1200U ท่านก็สามารถเพลิดเพลินกับเพลงที่ท่านชื่นชอบได้ทันที หากท่านไม่ต้องการเล่นแผ่น CD ก็สามารถใช้รุ่น DSX-A 100U โดยมีคุณสมบัติเหมือน CDXG 1200U เพียงแต่ไม่มีช่องใส่แผ่น CD เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีช่อง Aux-in สำหรับต่ออุปกรณ์มัลติมีเดียอื่นๆได้อีกด้วย หากท่านใช้มือถือระบบปฏิบัติการ Android เพียงท่านต่อสมาร์ทโฟนของท่านตรงช่องต่อ USB ท่านก็สามารถเพลิดเพลินกับเพลงในสมาร์ทโฟนพร้อมทั้งสามารถเลือกเพลงจากสมาร์ทโฟนโดยที่ไม่ต้องเอื้อมมือไปที่ตัวเครื่องเลยซึ่งเป็นการลดการเกิดอุบัติเหตุได้อีกด้วยการปรับเสียงสามารถปรับได้ถึง 10 รูปแบบสามารถเล่นไฟล์เพลง MP3 และไฟล์ FLAC ซึ่งให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นทำให้เพิ่มความสุนทรีในการฟังเพลงของท่านได้อีกด้วยทั้งนี้ยังมีฟังก์ชัน Extra Bass สำหรับผู้ที่ชอบฟังเพลงแนวแดนซ์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะในเครื่องเสียง Sony เท่านั้น